Enjoy Your English, Book 3. Spoken dialogue by นภารัตน์ ชัยศิริรัตน์ and Michael Hammond. Enjoy Your English, Book 3 consists of a book and an audio CD. Published by For You English Language School. Copyright 2006. For You English Language School, all rights reserved. Chapter 1, Page 7. 1. ฉันกำลังจะขอโทษในความไม่ใส่ใจของฉัน I'm about to apologize for my negligence. 2. ฉันกำลังจะถามคนเดินถนนคนต่อไป I'm about to ask the next pedestrian. 3. ฉันกำลังจะชวนคุณออกไปเที่ยว I'm about to ask you out on a date. 4. ฉันกำลังจะซื้อรถมือสอง I'm about to buy a second-hand car. 5. ฉันกำลังจะโทรเรียกรถดับเพลิง I'm about to call the fire brigade department. 6. ฉันกำลังจะปิดบัญชีธนาคาร I'm about to close my bank account. 7. ฉันกำลังจะอธิบายรายละเอียด I'm about to explain the details. 8. ฉันกำลังจะแสดงความคิดเห็นต่อหัวข้อนี้ I'm about to express my views on the topic. 9. ฉันกำลังจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อย I'm about to get some fresh air. 10. ฉันกำลังจะแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับความสำเร็จของเราในตลาดใหม่ I'm about to inform you of our achievement in the new market. 11. ฉันกำลังจะออกจากที่ทำงานไปพบคุณ I'm about to leave work to meet you. 12. ฉันกำลังจะแพ้การเลือกตั้ง I'm about to lose the election. 13. ฉันกำลังจะลงจอดฉุกเฉิน I'm about to make an emergency landing. 14. ฉันกำลังจะผลิตสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้า I'm about to manufacture a branded product. 15. ฉันกำลังจะย้ายบ้าน I'm about to move home. 16. ฉันกำลังจะถามว่าพวกเขาจะดื่มอะไร I'm about to offer them a drink. 17. ฉันกำลังจะอาสาไปส่งคุณที่บ้าน I'm about to offer you a lift. 18. ฉันกำลังจะถึงเส้นชัย I'm about to reach the finish line. 19. ฉันกำลังจะต่ออายุสมาชิกกับที่คลับ I'm about to renew my membership with the club. 20. ฉันกำลังจะเริ่มทำงานอย่างจริงจัง I'm about to seriously start working. 21. ฉันกำลังจะไปแวะที่บ้านคุณ I'm about to stop by your place. 22. ฉันกำลังจะดำเนินคดีถ้าคุณไม่เปลี่ยนจุดยืน I'm about to take legal action if you don't change your position. 23. ฉันกำลังจะเข้าร่วมในการแข่งขัน I'm about to take part in the competition. 24. ฉันกำลังจะนำงานกลับไปทำที่บ้านเพราะมันเริ่มดึก I'm about to take work home because it's getting late. 25. ฉันกำลังจะเตือนเธอ I'm about to warn her. Chapter 2, Page 15. 1. มีมือสมัครเล่น 2-3 คนเข้าร่วมในการแข่งขัน There are a few amateurs joining the competition. 2. มีผู้เดินทางสัญจรจำนวนมากใช้รถส่วนตัว There are a lot of commuters using personal cars. 3. มีโรงงานจำนวนมากในแถบปริมณฑลของเมือง There are a lot of factories on the outskirts of the city. 4. มีผู้ขับขี่รถด้วยความเร็วจำนวนมากในตอนกลางคืน There are lots of speeding motorists at night. 5. มีผลที่ตามมาอย่างรุนแรงเนื่องจากนโยบายใหม่
There are severe consequences due to the new policy. 6. มีคนงานที่ไม่มีความชำนาญจำนวนมากในโรงงานของเรา There are too many unskilled laborers in our plant. 7. มีโอกาสที่จะแพ้การต่อสู้ There's a chance of losing the battle. 8. มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วงเวลานี้ของปี There's a climate change during this time of the year. 9. มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ต้องนำมาพิจารณา There's a combination of pros and cons that must be taken into account. 10. มียางแบนที่รถของคุณ There's a flat tire on your car. 11. มีข้อบกพร่องในแผนงานของเรา There's a flaw in our plan. 12. มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการรักษาโรคมะเร็ง There's a major change in the cancer treatment. 13. มีการตัดไฟฟ้าหลังตี 2เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงในเมืองนี้ There's a power cut after 2 a.m. for half an hour in this town. 14. มีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอนทุกห้อง There's a private bathroom in all bedrooms. 15. มีตัวแทนจากสำนักงานในต่างประเทศมาที่นี่วันนี้ There's a representative from the overseas office here today. 16. มีข่าวลือเกี่ยวกับการค้าผิดกฎหมายในธุรกิจของเขา There's a rumor of illegal transactions in his business. 17. มีการจำกัดความเร็วบนทางหลวง There's a speed limit on the highway. 18. มีการเวรคืนเป็นระยะ2 ช่วงตึกตามถนนสายนี้ There's an expropriation of 2 blocks along this street. 19. มีคู่มือการใช้อยู่ใต้โต๊ะข้างเตียง There's an instruction manual under the bedside table. 20. มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมของท่านประธาน There's criticism about the chairman's unfair judgment. 21. มีสาเหตุหลักเพียงข้อเดียวที่ก่อให้เกิดความไม่สงบ There's one major cause for the unrest. 22. ไม่มีเวลาปิดทำการที่ FL Supermarket. There's no closing time at FL Supermarket. 23. ไม่มีกำหนดส่งในงานที่มอบหมาย There's no deadline for the assignment. 24. ไม่มีผลงานจากงานที่เขาท There's no productivity from his work. 25. ำไม่มีอ่างล้างหน้าในห้องสุขา There's no wash basin in the toilet. Chapter 3, page 23. 1. อย่ายอมรับสัญญาการจ้างชั่วคราว Don't allow yourself to be on a temporary contract. 2. อย่าคอยช่วยเหลือเขาถ้าคุณต้องการให้เขาได้เรียนรู้ Don't always back him up if you want him to learn. 3. อย่าถกเถียงกับผู้บริหารระดับสูงของคุณ Don't argue with your top executives. 4. อย่าทำตัวห่างเหินกับฉัน Don't be so distant with me. 5. อย่าทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ปกป้องลูกจนเกินไป Don't become overprotective parents. 6. อย่าคงนิสัยหรูหราฟุ่มเฟือยของคุณ Don't carry on with your expensive habit. 7. อย่าคิดเงินลูกค้าเพิ่มสำหรับการซ่อมเพียงเล็กน้อยเช่นนั้น Don't charge the customer extra for such a minor repair. 8. อย่าพึ่งคนอื่นยกเว้นตัวเอง Don't count on anyone but yourself. 9. อย่าทำให้เขาเข้าใจผิด Don't give him a wrong message. 10. อย่าพลาดหยุดรถที่ไฟแดง Don't fail to stop at the red light. 11. อย่าดื่มจนเมาถ้าคุณต้องขับรถ Don't get drunk if you need to drive. 12. อย่ารวมลูกค้าใหม่ในงานเลี้ยง Don't include new customers
in the banquet. 13. อย่าดูถูกคนที่เติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า Don't look down on people who grow up in an orphanage. 14. อย่าวางมัดจำด้วยเงินสด Don't make a cash deposit. 15. อย่ามีข้อยกเว้นกับเขา Don't make an exception to the rule for him. 16. อย่าตกใจเกินเหตุทำใจเย็นๆไม่ว่าสถานการณ์ใด Don't panic. Stay calm in any situation. 17. อย่าเพิ่งชาร์จไฟจนกว่าฉันจะบอก Don't recharge the batteries until I say so. 18. อย่าลดคนงานเพื่อแก้ปัญหา Don't reduce the workforce to solve the problem. 19. อย่าซ่อมเครื่องถ้าคุณไม่มีความรู้ด้านช่าง Don't repair the machine if you don't have any technical knowledge. 20. อย่ากรอเทปกลับบ่อยเกินไป Don't rewind the tape too frequently. 21. อย่าพูดตรงเกินไป Don't say it so directly. 22. อย่าไปเที่ยวต่างประเทศในปีนี้ Don't take holidays abroad this year. 23. อย่าครอบครองบริษัทที่ไม่มีกำไร Don't take over an unprofitable company. 24. อย่าพยายามปิดบังความผิดพลาดของคุณ Don't try to cover your mistake. 25. อย่าใส่เครื่องแบบนักเรียนไปงานเลี้ยงตอนเย็น Don't wear your school uniform to an evening party. Chapter 4, page 31. 1. มันไม่มีประโยชน์ที่จะตอบแบบสอบถามที่ไม่ก่อประโยชน์ใด It's not useful answering an unproductive survey. 2. มันไม่มีประโยชน์ที่จะต่อรองเพื่อสิ่งที่ไม่ได้อะไร It's not useful bargaining for nothing. 3. มันไม่มีประโยชน์ที่จะห้ามเด็กเหล่านั้นจากสนามเด็กเล่น It's not useful barring those children from the playground. 4. มันไม่มีประโยชน์ที่จะไม่พอใจกับการแต่งงานของลูกสาวของคุณ It's not useful being upset about your daughter's marriage. 5. มันไม่มีประโยชน์ที่จะทำลายสถิติในการแข่งขันชนิดนี้ It's not useful breaking the record in this kind of competition. 6. มันไม่มีประโยชน์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายหลังจากประกันของคุณหมดอายุแล้ว It's not useful claiming compensation costs after your insurance has expired. 7. มันไม่มีประโยชน์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนที่คุณไม่รู้จักดี It's not useful criticizing people you don't know well. 8. มันไม่มีประโยชน์ที่จะลดภาษีรายได้เพียง 2% It's not useful cutting income tax by only 2%. 9. มันไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ It's not useful denying responsibility. 10. มันไม่มีประโยชน์ที่จะทำธุรกิจในประเทศที่คุณไม่เคยไปมาก่อน It's not useful doing business in a country which you have never visited. 11. มันไม่มีประโยชน์ที่จะสนับสนุนคนอย่างเขา It's not useful encouraging someone like him. 12. มันไม่มีประโยชน์ที่จะค้นหาเงินที่สูญหายไปแล้ว It's not useful finding the missing money when what you wanted is gone. 13. มันไม่มีประโยชน์ที่จะเยินยอหัวหน้าของคุณ It's not useful flattering your boss. 14. มันไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บสินค้าที่ไม่มีกำไรไว้ในคลัง It's not useful keeping unprofitable items in stock. 15. มันไม่มีประโยชน์ที่จะโกหกเกี่ยวกับตำแหน่งของคุณในบริษัท It's not useful lying about your position in the company. 16. มันไม่มีประโยชน์ที่จะทำให้เขาสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้น It's not useful making him suspicious about what happened. 17.
มันไม่มีประโยชน์ที่จะเผยแพร่เรื่องของคุณออกไป It's not useful making your story public. 18. มันไม่มีประโยชน์ที่จะต่อรองกับนายจ้างของคุณให้ขึ้นเงินเดือนในเวลานี้ It's not useful negotiating with your employer for a raise at this time. 19. มันไม่มีประโยชน์ที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในขณะนี้ It's not useful raising the interest rates at this moment. 20. มันไม่มีประโยชน์ที่จะลงชื่อเข้าร่วมการสัมมนาที่เสียเวลาเปล่า It's not useful signing up for such a time-wasting seminar. 21. มันไม่มีประโยชน์ที่จะเข้าไปเสี่ยงในตลาดหุ้น It's not useful taking a risk in the stock market. 22. มันไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามเป็นคนอื่นนอกจากตัวคุณเอง It's not useful trying to be anyone else but yourself. 23. มันไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามเอาชนะทุกอย่าง It's not useful trying to win at everything. 24. มันไม่มีประโยชน์ที่จะหน่วงเหนี่ยวหลักฐานจากคดีนี้ It's not useful withholding evidence from the case. 25. มันไม่มีประโยชน์ที่จะกังวลเกี่ยวกับความชรา It's not useful worrying about aging. Chapter 5, page 39. 1. ฉันเกรงว่าทุกคนในบริษัทไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่รีบร้อนของคุณ I'm afraid that everyone in the company doesn't agree with your rash move. 2. ฉันเกรงว่าท้ายสุดแล้วเขาไม่ได้รู้สึกสำนึกในบุญคุณ I'm afraid that he didn't feel grateful after all. 3. ฉันเกรงว่าเขาไม่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้ I'm afraid that he didn't keep his promise. 4. ฉันเกรงว่าเขาได้ลงเอยด้วยความเศร้า I'm afraid that he ended up in sorrow. 5. ฉันเกรงว่าเขาเพิ่งจะเริ่มการประท้วง I'm afraid that he has just begun a protest. 6. ฉันเกรงว่าตอนนี้เขาไม่อยู่ I'm afraid that he's not in at the moment. 7. ฉันเกรงว่าน้ำมันของฉันกำลังจะหมดกลางถนนอีกแล้ว I'm afraid that I'm running out of gas in the street again. 8. ฉันเกรงว่าฉันต้องปฏิเสธที่จะพิจารณาแผนงานที่ไม่มั่นคงนี้ I'm afraid that I must refuse to consider this unsound plan. 9. ฉันเกรงว่าคุณประสบปัญหาจากความดันเลือดสูง I'm afraid that you're suffering from high blood pressure. 10. ฉันเกรงว่าคืนนี้คุณกลับบ้านดึกไม่ได้ I'm afraid that you can't stay out late tonight. 11. ฉันเกรงว่าคุณไม่ได้จ่ายเงินจำนองของคุณเมื่อเดือนที่แล้ว I'm afraid that you failed to pay your mortgage last month. 12. ฉันเกรงว่าคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการปิดตัวของบริษัทณเวลาใดก็ได้ในเร็วๆนี้ I'm afraid that you must be prepared for the closure of the company at any time soon. 13. ฉันเกรงว่าคุณต้องตัดสินใจวันนี้ I'm afraid that you must commit yourself to a decision today. 14. ฉันเกรงว่าคุณต้องฟังสิ่งที่เขาพูด I'm afraid that you must listen to what he says. 15. ฉันเกรงว่าคุณต้องชำระเงินที่ค้างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ I'm afraid that you must pay the outstanding bills as soon as possible. 16. ฉันเกรงว่าคุณต้องลาออกภายในเดือนนี้ I'm afraid that you must resign within this month. 17. ฉันเกรงว่าคุณต้องทำงานจนกว่าพนักงานกะหน้าจะมาถึง I'm afraid that you must stay on duty until the next shift arrives. 18. ฉันเกรงว่าคุณต้องจ้างพนักงานเพิ่มสำหรับโครงการใหม่ I'm afraid that you must take on more staff for the new project. 19. ฉันเกรงว่าคุณต้องการหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ I'm afraid that you need more concrete evidence. 20.
ฉันเกรงว่าคุณจำเป็นต้องจองที่พักชั้นหนึ่งเท่านั้นให้กับท่านประธาน I'm afraid that you need to reserve only first-class accommodation for the chairman. 21. ฉันเกรงว่าคุณต้องไปเที่ยวบินถัดไปที่ยังว่าง I'm afraid that you need to take the next available flight. 22. ฉันเกรงว่าคุณควรจะใส่ใจกับโรคกระเพาะของคุณให้มากขึ้น I'm afraid that you should care more about your stomach disorders. 23. ฉันเกรงว่าคุณเพิ่งจะทิ้งสัมภาระส่วนตัวไว้โดยไม่มีใครดูแล I'm afraid that you have just left your belongings unattended. 24. ฉันเกรงว่าคุณเพิ่งจะเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าของคุณ I'm afraid that you have just lost a good relationship with your customer. 25. ฉันเกรงว่าความโกรธเคืองของคุณไม่ได้ให้ประโยชน์ใดๆกับคุณเลย I'm afraid that your hard feelings don't do you any good. Chapter 6, page 47. 1. ฉันตกลงที่จะรับผิดชอบการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี I've agreed to be in charge of the presidency running campaign. 2. ฉันตกลงที่จะมีส่วนร่วมในงาน I've agreed to be part of the event. 3. ฉันตกลงที่จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงานของริชาร์ด I've agreed to be Richard's best man at his wedding. 4. ฉันตกลงที่จะเก็บค่าธรรมเนียม340 บาทต่อคนโดยเฉลี่ย I've agreed to charge an average fee of 340 baht per person. 5. ฉันตกลงที่จะแจกแจงทุกสิ่งที่คณะกรรมการตัดสินต้องการรู้ I've agreed to clarify whatever the judging panel wants to know. 6. ฉันตกลงที่จะขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ I've agreed to climb the stairs instead of taking the elevator. 7. ฉันตกลงที่จะขึ้นเวทีและให้สุนทรพจน์ I've agreed to come on stage and give a speech. 8. ฉันตกลงที่จะทำตามระเบียบใหม่ที่เคร่งครัด I've agreed to comply with the new stringent requirements. 9. ฉันตกลงที่จะเกลี้ยกล่อมให้เขาลงจากตำแหน่ง I've agreed to convince him into stepping down. 10. ฉันตกลงที่จะใส่เครื่องหมายการค้าให้กับสินค้าของฉัน I've agreed to create a brand for my product. 11. ฉันตกลงที่จะทำการสืบสวนในเรื่องการปลอมแปลงบัตรเครดิต I've agreed to do an investigation on the credit card fraud. 12. ฉันตกลงที่จะทำการยกระดับสินค้าเครื่องแต่งกายชาย I've agreed to do the product upgrades on the menswear. 13. ฉันตกลงที่จะยืดเวลาของฉันในประเทศญี่ปุ่น I've agreed to extend the length of my stay in Japan. 14. ฉันตกลงที่จะหาวิธีทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น I've agreed to find a way to pick up our brand awareness. 15. ฉันตกลงที่จะลดราคาสินค้าลงครึ่งหนึ่งในการลดล้างสต็อก I've agreed to have our prices at the clearance sale. 16. ฉันตกลงที่จะรวมผู้สมัครชายลงในรายชื่อด้วย I've agreed to include male applicants in the list. 17. ฉันตกลงที่จะมองข้ามข้อบกพร่องในแผนงาน I've agreed to look over the flaw in the plan. 18. ฉันตกลงที่จะทำการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหน้าที่รับผิดชอบในแผนกของฉัน I've agreed to make adaptations in my department functions. 19. ฉันตกลงที่จะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในบริษัทให้ได้ประโยชน์สูงสุดยิ่งขึ้น I've agreed to better maximize the use of company facilities. 20. ฉันตกลงที่จะชำระผ่อนส่งหลังจากได้วางเงินมัดจำแล้ว I've agreed to pay in installments after the down payment has been made. 21. ฉันตกลงที่จะกลับไปที่หน่วยภูมิภาคภายในปลายเดือนมิถุนายน
I've agreed to return to the regional base by the end of June. 22. ฉันตกลงที่จะเปิดร้านค้าปลีกอีก2 ร้านเพื่อเพิ่มยอดขาย I've agreed to set up 2 new outlets to boost the sales. 23. ฉันตกลงที่จะแบ่งส่วนของฉันกับเขา I've agreed to share my portion with him. 24. ฉันตกลงที่จะอยู่หลังเลิกเรียนจนกว่างานจะเสร็จ I've agreed to stay after school until the work is done. 25. ฉันตกลงที่จะทำทุกอย่างเมื่อมีความจำเป็น I've agreed to take any steps when necessary. Chapter 7, page 55. 1. มันขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของเธอ It depends on her lifestyle. 2. มันขึ้นอยู่กับทางเลือกต่อไปของเธอ It depends on her next choice. 3. มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาคิดอยู่ It depends on his state of mind. 4. มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถจัดการทุกอย่างให้พร้อมได้เร็วแค่ไหน It depends how fast you can get everything ready. 5. มันขึ้นอยู่กับว่าเธอมีความรู้แค่ไหน It depends on how knowledgeable she is. 6. มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่ใจกับงานของคุณแค่ไหน It depends how much attention you pay to your work. 7. มันขึ้นอยู่กับว่าสินค้าของคุณทำกำไรได้แค่ไหน It depends on how profitable your product is. 8. มันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทจะมีตำแหน่งว่างเร็วแค่ไหน It depends how soon the company has a vacancy. 9. มันขึ้นอยู่กับว่าเธอพูดความจริงกับฉันหรือไม่ It depends on if she tells me the truth. 10. มันขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณถูกลอตเตอรี่ It depends on the amount of money you won on the lottery. 11. มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจัดแจง It depends on the arrangements you make. 12. มันขึ้นอยู่กับผลที่ตามมาจากการกระทำของคุณ It depends on the consequences of your action. 13. มันขึ้นอยู่กับสวัสดิการพิเศษที่คุณเสนอให้กับผู้สมัคร It depends on the extra benefits you offer your candidates. 14. มันขึ้นอยู่กับสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณสามารถจัดหาให้กับการประชุม It depends on the facilities you can arrange for the conference. 15. มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา It depends on the feelings you have for him. 16. มันขึ้นอยู่กับอิทธิพลที่เขาได้รับจากกลุ่มเพื่อนของเขา It depends on the influence he has gained from his circle of friends. 17. มันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุ It depends on the number of casualties from the accident. 18. มันขึ้นอยู่กับระดับน้ำมันในเครื่องยนต์ It depends on the oil level in the engine. 19. มันขึ้นอยู่กับชนิดของที่พัก It depends on the type of accommodation. 20. มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักกระเป๋าที่เกิน It depends on the weight of your excess luggage. 21. มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรรบกวนคุณที่สุด It depends on what bothers you the most. 22. มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหน It depends on where you will live. 23. มันขึ้นอยู่กับว่าทางเลือกไหนจะให้ประโยชน์กับคุณสูงสุด It depends on which alternative will do you the most good. 24. มันขึ้นอยู่กับความชำนาญของคุณ It depends on your expertise. 25. มันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของคุณ It depends on your qualifications. Chapter 8, page 63. 1.
คุณจำเป็นต้องแนบจดหมายนำไปกับใบสมัครงานของคุณ You need to attach a cover letter to your application. 2. คุณจำเป็นต้องแนบจดหมายรับรองจากอาจารย์ของคุณ You need to attach a letter of recommendation from your professor. 3. คุณจำเป็นต้องส่งสินค้าทันที You need to send the consignment right away. 4. คุณจำเป็นต้องเป็นคนที่มีงานทำภายในอายุ 25 ปี You need to become an employed person by the age of 25. 5. คุณจำเป็นต้องรู้ทันข่าวสารให้มากขึ้น You need to become more informed. 6. คุณจำเป็นต้องปรบมือเมื่อพวกเขามาถึง You need to clap when they arrive. 7. คุณจำเป็นต้องสร้างการสนทนาที่น่าสนใจกับลูกค้าของคุณ You need to create an interesting conversation with your customer. 8. คุณจำเป็นต้องรัดเข็มขัดนิรภัยก่อนเครื่องออก You need to fasten your safety belt before taking off. 9. คุณจำเป็นต้องหางานที่ดีกว่านี้ You need to find a better job. 10. คุณจำเป็นต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาของคุณ You need to find a solution to your problem. 11. คุณจำเป็นต้องหาทางพบเธออีกครั้ง You need to find a way of seeing her again. 12. คุณจำเป็นต้องทำเอกสารให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ You need to get the paperwork done by tomorrow. 13. คุณจำเป็นต้องนำรถเข้ารับบริการสัปดาห์นี้ You need to get your car serviced this week. 14. คุณจำเป็นต้องติดตั้งกระดิ่งที่ประตูหน้า You need to install a doorbell at the front door. 15. คุณจำเป็นต้องรีดเสื้อเชิ้ตของคุณก่อนใส่มัน You need to iron your shirt before putting it on. 16. คุณจำเป็นต้องใส่รหัสลับของคุณก่อน You need to key in your PIN first. 17. คุณจำเป็นต้องคัดค้านความคิดของเขาในการเดินทางต่างประเทศโดยลำพัง You need to object to his idea of traveling abroad all by himself. 18. คุณจำเป็นต้องจัดการแสดงสด You need to perform at a live concert. 19. คุณจำเป็นต้องอ่านโดยละเอียดก่อนจะทำขั้นตอนต่อไป You need to read carefully before proceeding to the next step. 20. คุณจำเป็นต้องหยุดทิ้งขยะไม่เป็นที่ You need to stop dropping litter. 21. คุณจำเป็นต้องหยุดสอดแนมเรื่องของคนอื่น You need to stop spying on the other business. 22. คุณจำเป็นต้องส่งรายจ่ายของคุณตรงเวลาเพื่อทำเบิกคืน You need to submit your expenses on time to be reimbursed. 23. คุณจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์ You need to take control of the situation. 24. คุณจำเป็นต้องรับผิดชอบบ้าง You need to take some responsibility. 25. คุณจำเป็นต้องใส่ชุดสีดำไปงานศพ You need to wear a dark suit to the funeral. Chapter 9, page 71. 1. ฉันหวังว่าคุณจะยอมเป็นตัวแทนของกลุ่มในงานพิธีการ I expect you will agree to represent the group in the ceremony. 2. ฉันหวังว่าคุณจะมีเหตุมีผลในครั้งนี้ I expect you will be more moderate this time. 3. ฉันหวังว่าคุณจะมีความเป็นมืออาชีพกับเรื่องนี้ I expect you will become more professional towards the issue. 4. ฉันหวังว่าคุณจะยอมจำนนในที่สุด I expect you will eventually back down. 5. ฉันหวังว่าคุณจะปฏิบัติตัวตามพี่สาวของคุณ I expect you will follow your sister's ways of doing things. 6.
ฉันหวังว่าคุณจะไปและไม่กลับมาอีก I expect you will leave for good. 7. ฉันหวังว่าคุณจะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นเพื่อเป็นความรู้ให้กับฉัน I expect you will point out the necessity to my knowledge. 8. ฉันหวังว่าคุณจะดำเนินอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในอนาคต I expect you will pursue a flight attendant's career. 9. ฉันหวังว่าคุณจะเริ่มงานผลิตเร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ I expect you will resume production as soon as possible. 10. ฉันหวังว่าคุณจะพบความจริงเร็วๆนี้ I expect you will soon discover the truth. 11. ฉันหวังว่าในไม่ช้านี้คุณจะตระหนักว่าคุณเป็นหนี้ฉันมากแค่ไหน I expect you will soon realize how much you owe me. 12. ฉันหวังว่าคุณจะท่องหนังสือเพื่อการสอบที่ใกล้เข้ามา I expect you will study for the coming exam. 13. ฉันหวังว่าคุณจะยินดีกับผลการสอบถ้าคุณขยันเรียน I expect you will be pleased with the results if you do study. 14. ฉันหวังว่าคุณจะซื้อประกันภัยการเดินทาง I expect you will take out travel insurance. 15. ฉันหวังว่าคุณจะปฏิบัติกับฉันอย่างยุติธรรม I expect you will treat me fairly. 16. ฉันหวังว่าคุณจะไม่พูดถากถางฉันจนเกินไป I expect you won't be too sarcastic with me. 17. ฉันหวังว่าคุณจะไม่หาข้อแก้ตัวอีก I expect you won't come up with another excuse. 18. ฉันหวังว่าคุณจะไม่ก่อคดีอาญาอีก I expect you won't commit more crimes. 19. ฉันหวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธอาหารเพิ่มเติม I expect you won't decline more food. 20. ฉันหวังว่าคุณจะไม่นำทางฉันไปผิดที่อยู่ I expect you won't direct me to the wrong address. 21. ฉันหวังว่าคุณจะไม่เผชิญกับปัญหาเพิ่มขึ้น I expect you won't experience more problems. 22. ฉันหวังว่าคุณจะไม่ติดต่อกับพวกเขาอีก I expect you won't get in touch with them again. 23. ฉันหวังว่าคุณจะไม่เข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมความงาม I expect you won't have to undergo plastic surgery. 24. ฉันหวังว่าคุณจะไม่พึ่งพาคนอื่นมากเกินไป I expect you won't rely too much on the others. 25. ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันหัวเสียไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม I expect you won't upset me for whatever reason. Chapter 10, page 79. 1. มันดูเหมือนว่าความไม่สงบทางการเมืองจะก่อตัวขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า It looks as if a political unrest will occur in a few days. 2. มันดูเหมือนว่าความอดอยากเป็นปัญหาในประเทศนี้ It looks as if famine is a problem in this country. 3. มันดูเหมือนว่าเขาเห็นด้วยกับการตกแต่งในแนวคันทรี It looks as if he agreed on the country-style decoration. 4. มันดูเหมือนว่าเขามีอะไรในใจ It looks as if he has something on his mind. 5. มันดูเหมือนว่าเขาตั้งใจเพิกเฉยต่อความคิดเห็นของสาธารณะ It looks as if he intended to ignore public opinion. 6. มันดูเหมือนว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำให้คุณเชื่อว่าเขาเป็นคนร่ำรวย It looks as if he succeeded in making you think he was a wealthy man. 7. มันดูเหมือนว่าเขาต้องการลืมอดีตและเริ่มชีวิตใหม่ It looks as if he wants to leave his past behind and start a new life. 8. มันดูเหมือนว่าเขาจะลงเอยเป็นนักเขียนข่าวให้กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น It looks as if he will end up as a journalist for a local newspaper. 9. มันดูเหมือนว่าเขาอยากพบคุณมากเหลือเกิน
It looks as if he's dying to see you. 10. มันดูเหมือนว่าเขากำลังปฏิเสธความรับผิดชอบ It looks as if he's going to deny responsibility. 11. มันดูเหมือนว่าเขาไม่เคยทำงานหรือมาถึงที่นัดหมายตรงเวลา It looks as if he's never punctual for work and appointments. 12. มันดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถติดเครื่องรถของฉันได้ It looks as if I won't be able to get my car started. 13. มันดูเหมือนว่าลูกๆของฉันทำได้ตามที่ฉันคาดหวังไว้ It looks as if my children have lived up to my expectation. 14. มันดูเหมือนว่าหมู่นี้ลูกๆของเราหมกมุ่นกับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากขึ้น It looks as if our children have become more obsessed with computer games these days. 15. มันดูเหมือนว่าเธอตั้งใจกระแทกประตูใส่ฉัน It looks as if she intended to slam the door on me. 16. มันดูเหมือนว่าเธอไม่เป็นผู้ใหญ่พอสำหรับงานนี้ It looks as if she's not mature enough for the job. 17. มันดูเหมือนว่าอาคารจะเปิดใช้งานได้เต็มที่ภายในปลายเดือน It looks as if the building will be fully functional by the end of the month. 18. มันดูเหมือนว่าบริษัทกำลังถูกสั่งห้ามการโฆษณาเครื่องดื่ม It looks as if the company is going to face a ban on its beverage commercial. 19. มันดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้เขียนจากเรื่องจริง It looks as if the movie is based on a true story. 20. มันดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองมาจากภูมิหลังที่คล้ายกัน It looks as if they both come from similar backgrounds. 21. มันดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการติดต่อกับเพื่อนจากโรงเรียนเก่าอีก It looks as if they don't want to keep in touch with their old school friends. 22. มันดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะไม่มีการเคลื่อนไหวระยะหนึ่ง It looks as if things will remain silent for a while. 23. มันดูเหมือนว่าการประชุมนี้จะไม่มีวันจบสิ้น It looks as if this meeting is going to last forever. 24. มันดูเหมือนว่าวันนี้เป็นวันเปิดตัวของบริษัทแห่งนี้ It looks as if today is open day for this firm. 25. มันดูเหมือนว่าเรากำลังจะเปียกฝน It looks as if we're going to get wet. Chapter 11, page 87. 1. เขาได้รับการชื่นชมในความช่วยเหลือที่ทำให้กับคณะกรรมการ He was admired for his contribution to the committee. 2. เขาได้รับอนุญาตให้หยุดงานเป็นเวลา2 วัน He was allowed to take leave for a couple of days. 3. เขาถูกขอให้ทำหน้าที่นั้น He was asked to do the duty. 4. เขาถูกตรวจสอบภาษีเมื่อวานนี้ He was audited yesterday. 5. เขาได้รับรางวัลทุนการศึกษา He was awarded a scholarship. 6. เขาถูกชิงทรัพย์เมื่อเดือนที่แล้ว He was burgled last month. 7. เขามั่นกับดาราดังเมื่อ2 ปีที่แล้ว He was engaged with a superstar 2 years ago. 8. เขาถูกคิดค่าบริการรถในราคาที่แพงมาก He was excessively charged for the service on his car. 9. เขาถูกคาดหวังว่าจะชนะ He was expected to win. 10. เขาถูกไล่ออกโดยครูใหญ่ He was expelled by the headmaster. 11. เขาถูกบังคับให้ทำมัน He was forced to do it. 12. เขาถูกพบว่ามีความผิดตามที่ถูกกล่าวหา He was found guilty as charged. 13. เขาถูกให้ออกจากงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว He was given the sack last week. 14. เขามีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรม
He was involved in the murder. 15. เขาถูกให้รอเกือบ3 ชั่วโมงในบริเวณแผนกต้อนรับ He was kept waiting for almost 3 hours in the reception area. 16. เขาถูกทิ้งให้อยู่กับพี่เลี้ยงและอาหารในตู้เย็นจำนวนหนึ่ง He was left with the nanny and some food in the fridge. 17. เขาถูกวัดส่วนสูง He was measured by his height. 18. เขาถูกเสนอให้เกษียณก่อนกำหนด He was offered early retirement. 19. เขาถูกสั่งให้ทำความสะอาด He was ordered to clear up the mess. 20. เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ He was promoted to assistant manager. 21. เขาถูกย้ายไปสิงคโปร์เมื่อต้นปีนี้ He was relocated to Singapore early this year. 22. เขาถูกแทนที่ด้วยคนที่เหมาะสมกับงานมากกว่า He was replaced by someone more suitable for the job. 23. เขาถูกจ้องมองด้วยชายน่ากลัวที่นั่งอยู่ที่มุมห้อง He was stared at by a frightening guy sitting in the corner. 24. เขาเจอรถติดระหว่างทางกลับบ้าน He was stuck in traffic on the way home. 25. เขาถูกสั่งให้เข้าไปข้างในทันทีที่ไปถึงที่นั่น He was told to go inside as soon as he got there. Chapter 12, page 95. 1. เขาบอกฉันว่าเขาติดกับดักเช่นเดียวกับคุณ He told me he fell into the same trap as you did. 2. เขาบอกฉันว่าเขาคบกับเจนเมื่อ2 ปีที่แล้ว He told me he had dated Jane 2 years ago. 3. เขาบอกฉันว่าเขาพบเพื่อนรุ่นเดียวกันที่งานชุมนุมศิษย์เก่า He told me he had met his contemporaries at the reunion. 4. เขาบอกฉันว่าเขาหัวเสียกับพนักงานของเขาเมื่อวานนี้ He told me he lost his temper with his staff yesterday. 5. เขาบอกฉันว่าเขาพบคุณโดยบังเอิญเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว He told me he met you by coincidence last week. 6. เขาบอกฉันว่าเขาจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัด He told me he needed to take a trip to the countryside. 7. เขาบอกฉันว่าเขากำลังจะไปทำงานแทนคุณในบริษัท He told me he was taking your place in the company. 8. เขาบอกฉันว่าเขาทำเงินได้มากในปีงบประมาณที่แล้ว He told me he had made a lot of money in the last fiscal year. 9. เขาบอกฉันว่าเขาได้รับชำระจากคุณเต็มจำนวนเมื่อวันก่อน He told me he had received your full payment the day before. 10. เขาบอกฉันว่าเพื่อนร่วมเดินทางกับเขาเพิ่งแต่งงาน He told me his fellow traveler was a newlywed. 11. เขาบอกฉันว่าฉันต้องใช้ใบรับรองแพทย์เพื่อทำเบิกคืน He told me I needed a doctor's certificate for the reimbursement. 12. เขาบอกฉันว่าเขาอายุไม่ถึงเกณฑ์สำหรับสถานที่นั้น He told me I was underage for that kind of place. 13. เขาบอกฉันว่าการลงทุนครั้งนั้นทำให้คุณเป็นหนี้ He told me the investment had landed you in debt. 14. เขาบอกฉันว่าเด็กๆจะต้องเรียนรู้ที่จะกดชักโครกทุกครั้งหลังใช้งาน He told me the kids must learn to flush the toilet every time after use. 15. เขาบอกฉันว่ากฎหมายใหม่จะบังคับใช้ในเดือนหน้า He told me the new law would come into force the following month. 16. เขาบอกฉันว่ามีความเป็นไปได้ที่คุณจะกลายเป็นทนายที่ประสบความสำเร็จ He told me there was a possibility for you to become a successful attorney. 17. เขาบอกฉันว่ามีทางเลือกให้กับคุณ He told me there was an alternative for you. 18.
เขาบอกฉันว่าจะไม่มีการต่อรองเพิ่มเติมในข้อตกลง He told me there would be no more negotiation on the deal. 19. เขาบอกฉันว่าคุณบ่นเรื่องกริยาของเขามาตลอด He told me you constantly complained about his manner. 20. เขาบอกฉันว่าคุณทำให้เขามีความสุขมากเมื่อวันก่อน He told me you gave him a lot of pleasure the other day. 21. เขาบอกฉันว่าคุณชอบคบหากับผู้ชายวัยกลางคน He told me you liked hanging out with a middle-aged man. 22. เขาบอกฉันว่าคุณพลาดเที่ยวบินเช้า He told me you missed the morning plane. 23. เขาบอกฉันว่าคุณต้องการอยู่ลำพังสักพัก He told me you needed space for a while. 24. เขาบอกฉันว่าคุณมีความชำนาญในสาขานั้น He told me you specialized in that area. 25. เขาบอกฉันว่าความสำเร็จของคุณเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ He told me your success was incredible. Chapter 13, page 103. 1. ฉันแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงการจราจรที่คับข้างเมื่อเป็นไปได้ I suggest you avoid streets with heavy traffic whenever possible. 2. ฉันแนะนำให้คุณซื้อตั๋วเที่ยวเดียวแทนที่จะเป็นตั๋วไปกลับ I suggest you buy a one-way ticket rather than a round trip. 3. ฉันแนะนำให้คุณติดตามข่าวเกี่ยวกับการค้าเสรี I suggest you catch up with the FTA news. 4. ฉันแนะนำให้คุณปฏิเสธออกความเห็นต่อไปในเรื่องนี้ I suggest you decline to comment further on the issue. 5. ฉันแนะนำให้คุณเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยรัฐบาล I suggest you enter a public university. 6. ฉันแนะนำให้คุณแสดงความพอใจกับงานของเขา I suggest you express satisfaction with his work. 7. ฉันแนะนำให้คุณรู้สึกชื่นชมกับสิ่งที่คุณมีอยู่ I suggest you feel very thankful for what you've got. 8. ฉันแนะนำให้คุณจัดกลุ่มเพื่อไปต่อรองกับหัวหน้าของคุณ I suggest you form a group to negotiate with your boss. 9. ฉันแนะนำให้คุณสำรองเงินไว้เพื่อการรักษาพยาบาลในอนาคต I suggest you have money set aside for any future medical treatments. 10. ฉันแนะนำให้คุณเพิ่มยอดจำหน่ายนิตยสาร I suggest you increase the magazine circulation. 11. ฉันแนะนำให้คุณริเริ่มนโยบายที่เป็นมิตรเพื่อทำให้บรรยากาศในที่ทำงานผ่อนคลายขึ้น I suggest you initiate a friendly policy to ease the working atmosphere. 12. ฉันแนะนำให้คุณเว้นช่องว่างไว้ถ้าคุณไม่แน่ใจ I suggest you leave those gaps blank if you aren't certain. 13. ฉันแนะนำให้คุณทำสัญญาร่วมทุนกับบริษัทที่ก่อตั้งมานาน I suggest you make a joint venture contract with a long-established firm. 14. ฉันแนะนำให้คุณตัดสินใจและแจ้งให้เขาทราบทางอีเมล I suggest you make up your mind and let him know by email. 15. ฉันแนะนำให้คุณอย่าลำบากเพื่อฉัน I suggest you not get into trouble for me. 16. ฉันแนะนำให้คุณขออนุมัติจากผู้ถือหุ้นเป็นสิ่งแรก I suggest you obtain the shareholders' approval in the first place. 17. ฉันแนะนำให้คุณจ่ายค่าชดเชยกับบุคคลที่ได้รับผลกระทบ I suggest you pay compensation to the persons affected. 18. ฉันแนะนำให้คุณทำตามความฝันในการเป็นเจ้าของสปาเล็ก I suggest you pursue your dream of owning a small spa. 19. ๆ ฉันแนะนำให้คุณเตือนเธอให้นำเงินมาคืน I suggest you remind her of returning the money. 20. ฉันแนะนำให้คุณทบทวนช่องทางการจำหน่ายสินค้าใช้สอยในครัวเรือน
I suggest you review your distribution channels on household goods. 21. ฉันแนะนำให้คุณรับผิดชอบคนเดียวทั้งหมด I suggest you share your responsibility with no one. 22. ฉันแนะนำให้คุณเริ่มคิดเกี่ยวกับการเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้มากขึ้น I suggest you start thinking about being more independent. 23. ฉันแนะนำให้คุณเตรียมพร้อมในทุกๆสถานการณ์ I suggest you stay alert under any circumstances. 24. ฉันแนะนำให้คุณผ่อนปลนกับพนักงานของคุณมากขึ้น I suggest you take it easier on your staff. 25. ฉันแนะนำให้คุณรัดเข็มขัดเป็นเวลา1 ปีเพื่อปรับปรุงสถานะทางการเงินของคุณ I suggest you tighten your belt for a year to improve your financial status. Chapter 14, page 111. 1. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะรับคำขอโทษจากเขาที่โกหกคุณเพียงแค่ครั้งเดียว If I were you, I would accept his apology for lying to you, but just once. 2. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะมีเงินทอนพร้อมอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าเสมอ If I were you, I would always have change in my pocket. 3. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะหลีกเลี่ยงไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่ม If I were you, I would avoid putting on weight. 4. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ทำอะไรมากในการเกลี้ยกล่อมเขา If I were you, I would do very little to convince him. 5. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะอพยพผู้เคราะห์ร้ายทันที If I were you, I would evacuate the victims right away. 6. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะต่อสู้กับข้อกล่าวหา If I were you, I would fight against the charge. 7. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะรับมือกับคดีอย่างใจเย็นกว่านี้ If I were you, I would handle the case with more patience. 8. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะทำให้เขาเข้าใจแจ่มแจ้ง If I were you, I would make that clear to him. 9. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไปรับลูกๆจากโรงเรียนด้วยตัวเอง If I were you, I would pick up the kids from school myself. 10. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะตอบข้อสงสัยต่างๆของลูกค้า If I were you, I would respond to your clients' queries. 11. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะส่งพนักงานไปเรียนหลักสูตรคอมพิวเตอร์ If I were you, I would send the staff on computer training courses. 12. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะเปิดซุ้มกาแฟในที่ชุมชนแห่งนั้น If I were you, I would set up a coffee stall in that crowded area. 13. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะพยายามทำให้การแสดงมีสีสันมากขึ้น If I were you, I would try to make the show more colorful. 14. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะพยายามประมาณกำลังซื้อของกลุ่มเป้าหมาย If I were you, I would try to project the spending power of the target group. 15. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ท้าเธอให้ทำเช่นนั้น If I were you, I wouldn't dare her to do that. 16. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ลืมรวมครอบครัวต่างชาติของคุณในบัตรเชิญงานแต่งงานด้วย If I were you, I wouldn't fail to include your host family in the wedding invitations. 17. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่มีอคติกับแม่ของตัวเอง If I were you, I wouldn't hold a grudge against your own mother. 18. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง If I were you, I wouldn't let him down. 19. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ปล่อยให้หนังสือของคุณขาดตลาด If I were you,
I wouldn't let your books go out of circulation. 20. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่เสียความสัมพันธ์กับลูกค้าชั้นดี If I were you, I wouldn't lose a relationship with a generous customer. 21. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ลดราคาแต่จะเพิ่มคุณภาพ If I were you, I wouldn't lower the price, but would improve the quality. 22. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม If I were you, I wouldn't put myself at risk for any reasons. 23. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ไปปรากฏตัวในที่ประชุม If I were you, I wouldn't turn up at the meeting. 24. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ต้องการรถเข็น If I were you, I wouldn't want a wheelchair. 25. ถ้าฉันเป็นคุณฉันคงจะไม่ต้องการมีข้อได้เปรียบเหนือคนอื่น If I were you, I wouldn't want to have more advantages than other people. Chapter 15, page 119. 1. แม้ว่าปี 2005 ดูเหมือนเป็นปีที่ดีสำหรับธุรกิจของเขาแต่เขาก็ไม่ได้ยินดีอะไรนัก Although 2005 appeared to be an encouraging year for his business, he wasn't much pleased. 2. แม้ว่าบิลขาดประสบการณ์ด้านการบริหารแต่เขาได้รับการเสนอตำแหน่งผู้จัดการ Although Bill lacks management experience, he was offered a manager's position. 3. แม้ว่าบ๊อบเรียนได้ช้าแต่เขาไม่มีปัญหาในการเข้ากับเพื่อนในชั้น Although Bob is slow at school, he has no problems with getting along with the class. 4. แม้ว่าทุกคนแต่งตัวเป็นทางการในงานรับปริญญาแต่ฉันเห็นจอห์นใส่กางเกงยีน Although everybody else dressed formally for the graduation ceremony, I saw John in blue jeans. 5. แม้ว่าเขาจ้างคนที่มีประวัติอาชญากรแต่บุคคลนั้นยังไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง Although he hired someone with a criminal record, that person has yet to disappoint him. 6. แม้ว่าเขาจะเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงแต่การพูดของเขาครั้งที่แล้วดูไม่มีเหตุผลเลย Although he's a famous speaker, his last speech didn't seem to make any sense. 7. แม้ว่าสนามหญ้าของเธอมีขนาดเล็กแต่เธอชอบใช้สายยางรดน้ำต้นไม้มากกว่า Although her yard is tiny, she prefers to use a hosepipe to water plants. 8. แม้ว่าฉันกำลังจะไปลงคะแนนเสียงแต่ฉันยังคงไม่มีพรรคการเมืองในใจ Although I'm going to cast my vote, I still don't have a political party in mind. 9. แม้ว่าฉันกำลังจะเกษียณในอีก 2-3 ปีแต่จะดีที่สุดถ้าฉันทำงานให้ดีต่อไป Although I'm going to retire in a few years, it's best that I keep up the good work. 10. แม้ว่าฉันจะมีปัญหาด้านการเงินแต่ฉันอาจกู้เงินธนาคารอีกจำนวนหนึ่ง Although I'm in financial trouble, I may get another bank loan. 11. แม้ว่าฉันเคยชินกับการไปไหนต่อไหนด้วยรถส่วนตัวแต่ฉันเชื่อว่าควรจะสำรวจเมืองทางรถไฟ Although I'm used to going everywhere in my car, I was convinced to explore the city by train. 12. แม้ว่าฉันจะสอบไม่ผ่านเป็นครั้งที่ 2แต่ฉันจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกในปีหน้า Although I failed the second time, I will sit my university entrance exam again next year. 13. แม้ว่าฉันพบว่ามันเป็นความสุขที่ได้ทำงานที่นี่แต่ฉันต้องการความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในอาชีพการงาน Although I found it enjoyable to work here, I need to make a fresh move in my career. 14. แม้ว่าฉันสร้างความกดดันให้เขามาก
แต่เขาไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย Although I put a lot of pressure on him, he didn't care a bit. 15. แม้ว่าฉันตั้งความหวังไว้สูงในตัวลูกๆแต่พวกเขาดูเหมือนไม่ใส่ใจ Although I set high expectations for my kids, they don't seem to care. 16. แม้ว่าฉันยังคงไม่ชอบเจนนักแต่ฉันตัดสินใจที่จะไม่หาเรื่องเธออีกต่อไป Although I still don't like Jane very much, I decided not to pick on her ever again. 17. แม้ว่าฉันพยายามทำงานให้ได้ดีแต่ฉันยังสับเพร่ามากพอที่จะทำความผิดซ้ำๆ Although I tried to handle my work well, I was careless enough to make the same mistake. 19. แม้ว่าแจ็คขับรถด้วยความเร็วสูงเสมอแต่เขายังไม่เคยประสบอุบัติเหตุที่รุนแรง Although Jack always drives at high speeds, he has never had a serious accident. 20. แม้ว่าเธอเรียนพิเศษหลายหลักสูตรแต่เธอยังคงต้องเรียนด้วยตัวเองด้วย Although she has taken several extra courses, she still needs self-study. 21. แม้ว่าปกติเธอเป็นคนไว้วางใจได้แต่บางครั้งเธอขี้ลืมและทำให้งานเสีย Although she's usually dependable, sometimes she's forgetful and her work suffers. 22. แม้ว่าเธอจะป่วยแต่เธอทำการสอบครึ่งวันได้สำเร็จ Although she was ill, she managed to get through the half-day exam. 23. แม้ว่าละครยาว2 ชั่วโมงแต่ฉันออกไปตอนกลางเรื่อง Although the play lasted only 2 hours, I left at the intermission of it. 24. แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนแต่เธอเปิดใช้เครื่องทำน้ำร้อน Although the weather was rather warm, she turned on the water heater. 25. แม้ว่าเราถามเขาหลายคำถามแต่เขาปฏิเสธที่จะออกความเห็น Although we asked him many questions, he refused to comment. This is the end of the CD recording.